เรื่องย่อฉบับเต็มโทษฐานที่รักเธอทางช่อง3ทุกวันพุธพฤหัสเวลา 20:30 นาทีตอนที่1วายุลูกชายเจ้าพ่อชัยชนะมาเฟียฝั่งทนกำลังสังสรรค์อยู่ในบาร์แต่มีคนมาเรียกเก็บค่าที่วายุจึงต่อสู้จนพวกนั้นตายจึงเอาศพไปทิ้งแม่น้ำทางด้านปีรากานักศึกษาแพทย์ฝีมือดีก็มาให้กำลังใจเมษาแฟนสาวแต่เมษากับนอยเพราะเธอไม่ได้บทเด่นพอนางเอกไปทำหน้าตลอดทำให้ได้งานนี้ไปเมษาจึงบ่นว่าอยากจะไปทำหน้าวันต่อมาปีรากาจึงไปขอรุ่นพี่ที่คลินิกเพื่อขอผ่อนคอร์สทำหน้าให้กับเมษาระหว่างนั้นวายุพาชัยชนะพ่อของเขาเข้ามาที่คลินิกเสริมความงามแล้วบังคับให้รักษาพ่อของเขาปีรากาใช้อาการเบื้องต้นพบว่าเลือดออกในช่องท้องจึงแนะนำให้รักษาที่โรงพยาบาลใหญ่จะปลอดภัยกว่าแต่วายุไม่ยอมและบังคับให้ปีราการักษาพ่อของเขาเมื่อปีรากาไม่มีทางเลือกจึงจำใจต้องรักษาให้เมื่อรักษาเสร็จก่อนที่จะกลับวายุก็ยังขู่ปีรากาว่าถ้าพ่อของเขาเป็นอะไรไปเขาจะมาเอาชีวิตปีรากาหลายวันต่อมาพญาและพวกมาเอาตัวปีรากามาพบกับชัยชนะและวายุแล้วชัยชนะก็ให้ลูกน้องและวายุขอโทษปีรากาที่เคยพูดไม่ดีกับเขาจากนั้นชัยชนะก็ให้ใส่จำนวนเงินในเช็คตามที่เขาต้องการแต่ปีรากาไม่รับเงินเพราะที่เขาช่วยเพราะอยากช่วยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนชัยชนะจึงยื่นข้อเสนอให้ปีรากามาเป็นหมอประจำแก๊งมาเฟียของเขาแต่ปีรากาปฏิเสธเพราะเขาอยากดูแลคนธรรมดามากกว่าชัยชนะจึงยอมตามที่ปีรากาต้องการเมื่อปีรากากลับมาที่บ้านก็แต่นอนแม่จึงปลุกให้เขาตื่นมากินไก่โดยแบ่งไก่อีกจานให้กับปีกุลนักข่าวสาวพี่สาวของปีรากาปีกุลและปีรากามาจะตีกันเสมอแต่ก็ไม่ได้จริงจังอะไรวายุจะไปเอาคืนให้กับชัยชนะแต่ชัยชนะรู้ทันจึงส่งพยามาดึงความสนใจไปก่อนวายุโกรธมากจึงมาโวยวายกับชัยชนะเมื่อพยากลับมาวายุจึงทำร้ายพยาชัยชนะพยายามห้ามแต่วายุก็ไม่ฟังชัยชนะจึงขู่ว่าถ้าไม่ฟังกันเขาจะส่งวายุไปคุมบ่อนที่เกาะและไม่ต้องกลับมาอีกวายุจึงโมโหออกไปปีกุลแอบปลอมตัวเข้าไปสืบข้อมูลของมหาสมุทรเพราะใหม่เพื่อนของเธอตายแบบไม่มีสาเหตุเมื่อปีกุลเข้ามาสืบจนได้ข้อมูลแล้วจึงกลับออกไปทางด้านฟ้าใสน้องสาวของมหาสมุทรก็ถูกลักพาตัวมาเมื่อเธอฟื้นขึ้นมาทำให้เธอตกใจและกลัวมากชัยชนะขอโทษพิยาที่วายุทำร้ายเขาแต่ยังดีที่พระพายน้องสาวของวายุมีนิสัยไม่เหมือนพี่ชายและพระพายยังทำให้ชัยชนะเลิกค้าผู้หญิงยาและปืนอีกด้วยแต่ยังไงชัยชนะยังห่วงวายุเพราะกลัวว่าเขาจะก่อเรื่องขึ้นอีกวายุมากินเหล้าที่โต๊ะสนุกแล้วมีคนมายกยอและขอทำธุรกิจเรื่องปืนด้วยโดยอ้างว่ามีคอนเนคชั่นเยอะวายุจึงตอบตกลงลูกน้องที่ตามวายุมาจึงโทรมาแจ้งพยาเกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมดพยาจึงเอาข้อมูลมาแจ้งชัยชนะทางด้านปีรากามาอยู่กับเมษาแล้วกำลังจะกลับแต่เมษาขอให้อย่าเพิ่งกลับปีรากากลัวว่าปีกุลจะมองเมษาไม่ดีถ้าเขาค้างอยู่กับเธอเขาจึงกลับบ้านไปเมื่อปีรากากลับมาที่บ้านก็พบว่าแม่และพี่สาวถูกทำร้ายเขาจึงเข้าไปช่วยแต่ช่วยไม่ไหวจึงโดนทำร้ายไปด้วยคนที่มาทำร้ายครอบครัวปีรากาคือมหาสมุทรพอเขาจับได้ว่าปีกุลมาสืบข้อมูลจากเขามหาสมุทรจะยิงปีรากาวิภาเข้ามาขวางมหาสมุทรจึงยิงวิภาตายส่วนปีกุลก็ถูกแทงจนตายระหว่างที่มหาสมุทรจะยิงปีรากาก็มีคนเข้ามาเรียกวิภาปีรากาจึงใช้จังหวะนี้หนีออกมาได้จากนั้นปีรากาก็หนีไปที่ตึกร้างลูกน้องของมหาสมุทรตามมาแต่หาปีรากาไม่เจอจึงกลับไปส่วนมหาสมุทรก็สั่งให้เผาบ้านใจอารีเพื่อทำลายหลักฐานระหว่างที่ปีรากากำลังเสียใจที่เสียแม่และพี่สาวไปคนร้ายที่ลักพาตัวฟ้าใสรถเข้ามาแล้วพาฟ้าใสเข้าไปในตึกร้างตอนที่2ฟ้าใสถูกลักพาตัวมาเรียกค่าไถ่โดยสมคิดคนขับรถของที่บ้านฟ้าใสเองสมคิดโทรไปเรียกค่าไถ่กับรักชาติพ่อของฟ้าใส50 ล้านบาทแต่รักชาติขอต่อรองเหลือ20 ล้านบาทสมคิดจึงจะตัดมือฟ้าใสไปให้รักชาติจึงยอมฟ้าใสพยายามเกลี้ยกล่อมสมคิดบอกว่าเขาไม่ได้ต้องการเงินเขาแค่อยากจะสั่งสอนรักชาติว่าเงินซื้อทุกอย่างไม่ได้สมคิดโกรธจึงบีบคอฟ้าใสปีรากาจึงเข้ามาช่วยแล้วพาฟ้าใสออกมา
แต่ระหว่างทางฟ้าใสเกิดอาการแพนิคปีรากาจึงให้ฟ้าใสขี่หลังหนีมาจากนั้นปีรากาก็แกล้งทำรอยเท้าไปทางอื่นส่วนเขากับฟ้าใสก็หนีไปอีกทางจากนั้นปีรากาและฟ้าใสก็พันแผลให้แก่กันและปีรากาก็ยืนยันว่าเขาจะพาฟ้าใสหนีออกไปให้ได้เมื่อรู้สึกว่าปลอดภัยแล้วทั้งสองจึงหลับไปด้วยกันเมื่อเริ่มสว่างปีรากาก็ให้ฟ้าใสไปขอโทรศัพท์คนแถวนั้นเพื่อให้เธอโทรไปบอกคนที่บ้านให้มารับส่วนปีรากาก็ไปล้างหน้าล้างตัวแต่ระหว่างนั้นเขากลับได้เห็นข่าวว่าคนที่มาทำร้ายครอบครัวของเขาใส่ร้ายและโยนความผิดให้กับเขาปีรากาจึงรีบหนีไปเมื่อรักชาติมาถึงก็รับฟ้าใสกลับฟ้าใสเห็นข่าวของปีรากาเธอมั่นใจว่าเขาไม่มีทางเป็นคนร้ายแน่นอนปีรากาไม่มีที่พึ่งและไม่รู้จะไปที่ไหนจึงมาหาเมษาเพราะเธอคือคนคนเดียวที่เขาคิดถึงแต่เมษากลับบอกสิงหาพ่อของเธอที่เป็นตำรวจมาจับปีรากาปีรากาผิดหวังและโกรธเมษามากปีรากาขี่มอเตอร์ไซค์หนีตำรวจมาได้แต่ถูกรถกระบะมาชนและพยายามฆ่าปิดปากปีรากาต่อมาสิงหาและเมษาจัดงานศพให้กับปีรากาเมษาเสียใจมากจึงต่อว่าสิงหาว่าเพราะเธอเชื่อพ่อปีรากาถึงตายสิงหาจึงบอกว่าไม่ใช่ความผิดเธอมันเป็นความผิดของครอบครัวปีรากาที่ก่อเรื่องขึ้นเองจากนั้นเมษาก็ให้ข่าวว่าปีรากาเครียดจากเรื่องเรียนจึงอาจทำร้ายครอบครัวตัวเองทางด้านอนาวินก็เสียใจมากที่ปีกุลตายจึงดื่มเหล้าอย่างหนักอนาวินพยายามจะสืบคดีแต่สิงหาเข้ามาขวางแล้วปิดคดีไปดื้อทำให้อนาวินยังไม่ปักใจเชื่อว่าปีรากาจะฆ่าคนในครอบครัวตัวเองได้6 ปีต่อมาเมษากลายเป็นดาราดังและเป็นแฟนของมหาสมุทรนักการเมืองอนาคตไกลจากนั้นเมษาก็ได้รับช่อดอกไม้ช่อหนึ่งทำให้เธอนึกถึงปีรากาเมษาจึงตามออกมาจนพบวายุจึงชวนเมษาดื่มกาแฟแต่ฟ้าใสมาขวางไว้ทั้งเมษาและฟ้าใสรู้สึกคุ้นเคยกับวายุมากเมษาจึงบอกว่าเธอติดงานแล้วไปกินกาแฟด้วยไม่ได้ทางด้านฟ้าใสก็ไม่พอใจมากที่วายุทำทีเหมือนจะเข้ามาจีบเมษาเพราะเมษาเป็นแฟนกับมหาสมุทรพี่ชายของเธออยู่ระหว่างนั้นแก๊งหมาบ้าไลฟ์สดเปิดโปงพฤติกรรมนักการเมืองที่เกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์มีคนให้ความสนใจข่าวสารจากแก๊งหมาบ้าจำนวนมากพอแก๊งหมาบ้ามักเอาพฤติกรรมหรือคลิปของนักการเมืองหรือคนที่ทำความผิดมาเปิดโปงโดยไม่เกรงกลัวใครจ่าดำดูไลฟ์ของแก๊งหมาบ้าเสร็จก็ชื่นชมว่าเก่งมากอนาวินจึงบอกว่าคนที่เปิดโปงความผิดควรเป็นตำรวจไม่ใช่พวกแก๊งหมาบ้าสิงหาเข้ามาได้ยินก็ต่อว่าจ่าดำเช่นกันทางด้านฟ้าใสก็ขับรถเองเพราะยังกลัวและฝังใจกับเหตุการณ์ในอดีตส่วนแก๊งหมาบ้าก็กำลังดำเนินภารกิจอย่างลับๆเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปปีรากาในหน้าของวายุจะเปิดโปงความจริงเรื่องราวทั้งหมดสำเร็จหรือไม่แล้วฟ้าใสและเมษาจะรู้หรือไม่ว่าวายุคนนี้คือใครติดตามชมกันได้ในละครเรื่องโทษฐานที่รักเธอ